ถ้ามีอาจารย์ไม่สอนว่ะเรามันเป็นงานกลุ่มเราอยู่ด้วยกันไหม ก็เนี่ยมีใครอยู่บ้างวะ เดี๋ยวเราไปหาดีกว่า เดี๋ยวไปถามเพื่อน 10 เพื่อน คนได้ละ2ไป เพื่อนงานที่จางสั่งใครยังไม่มีกลุ่มวะ เรายังไม่มีกลุ่มเลยเพื่อน น้องไม่มีอาจารย์ให้กลุ่มละกี่คน จะได้คุณ6 คน กลุ่มอย่าง ตอนนี้มีกี่คนละ มี5 คน เดี๋ยวขาดอีกคนนึงพี่ใหญ่เอาพี่ใหญ่ไม่มาเดี๋ยวโทรตามพี่ใหญ่ก่อนฮัลโหลพี่ใหญ่อยู่กับผมแม่กลุ่มงานที่จางสั่งแล้ว ตัวน็อตว่าไงอ๋องั้นกลุ่มที่อาจารย์สั่งในกลุ่มมาแล้วโอเคขออยู่กลุ่มด้วยนะ ไปดิเพื่อนถ่ายคลิปส่งอาจารย์กัน เปิดบ้านเราเจ้าของบ้านแล้ว ไปอ่ะ ได้เลยค่ะเปิดเลยการดูแลบ้านทำความสะอาดบ้าน มีอย่างไรบ้างครับ เราไปดูกันหนึ่งเลยก็จะเป็นการกวาดที่ดีคือการกวาดไม่ลากไม่กวาดที่แบบนี้นะครับต้องค่อยๆลากนะครับเก็บทุกมุมนะครับดึงจุดช้าๆนะครับ เราจะเก็บตามนี้เลยครับแล้วก็เอาที่ตักขยะวางแล้วก็จุดไปนะครับครับคุณคิดเห็นอย่างไรกับบ้านที่สกปรกและบ้านที่ดูสะอาดน่าอยู่ครับ ครับถ้าบ้านที่สกปรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดของเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆ ครับ ก็โดยส่วนตัวผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วครับก็จะใช้ชีวิตลำบากหน่อยครับแต่ถ้าสะอาดแล้วก็สบายครับก็น่าอยู่ดูแล้วโล่งไม่รบหูรบตาครับ บ้านที่สกปรกก็จะไม่น่าอยู่ครับ เพราะว่ามีแต่ฝุ่นมีแต่ขยะครับ แต่ถ้าบ้านที่สะอาดเรียบร้อยก็น่าอยู่ครับน่านอนน่าอยู่ในบ้านครับ ไม่น่าอยู่อ่ะ แล้วแบบทำให้เสียสุขภาพจิตแต่ว่ามันหม่นมองอ่ะ แล้วก็แบบฝุ่นเยอะ เพราะว่าส่วนตัวแพ้ฝุ่นอะไรเงี้ยก็อยากมีบ้านที่สะอาดน่าอยู่กันนี้ แล้วถ้าบ้านสะอาดนะคะ ก็จะทำให้จิตใจเราดีขึ้นทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกาย แล้วก็แบบว่าไม่เดินแบบสะดุดล้มอะไรเงี้ยถ้ามันเก่ง ผู้หญิงผู้ชายครับสามารถทำได้หมดครับ อย่างเช่นเราเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอยู่ในบ้านเรานะครับจะเป็นฝุ่นหรือพวกขยะนิดหน่อยเราก็ต้องเก็บครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ สามารถเก็บได้ตลอดครับไอสิ่งเล็กๆในบ้านเราครับ เก็บไปเถอะครับ เพื่อให้บ้านโล่งเลยครับ แล้วก็ไม่มีฝุ่น ครับวันนี้จะพามาดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านนะครับจะได้ อาจารย์คิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปตัวอย่างของการทำงานบ้าน
ที่ดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้รู้ถึงประโยชน์ของการทำงานบ้าน แล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานบ้าน แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักศึกษาได้ค่ะ